สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาชมโคโลคาเซียเลมอนไลน์เก็กโกนะครับเพราะความสวยแบบนี้นะครับถึงได้มีความนิยมขนาดหนักนะครับไม่แปลกเลยนะครับที่จะมีคนนิยมนะครับเห็นไหมฮะนี่ผมเลี้ยงแบบฝนร้อยแดดร้อยนะครับตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ด้วยนะครับเห็นไหมใบสวยทุกใบเลยนะครับต้นนี้สูงประมาณเมตรกว่าแล้วนะครับมีลูกมีหลานออกมาเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมครับก้านแข็งแรงนะครับก้านใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีกนะครับสูงมากนะครับเห็นไหมฮะนะครับสูงปี๊ดเลยนะครับนี่นะครับท้องอ่อนๆ นะครับต้นหน่อที่แตกออกมาครับตอนนี้ก็มีท้องอ่อนๆ อีกนะครับแถมยังมีไหลให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆไหลยาวเป็นคืบแล้วนะครับส่วนต้นนี้ก็เป็นอีกหน่อหนึ่งนะครับที่แตกออกมานะครับเห็นไหมครับน้ํายังขังอยู่เต็มเลยนะครับผมเลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสวยงามมากๆนะครับลวดลายแต่ละใบนี้ไม่ซ้ำกันเลยนะครับพื้นเขียวเข้มมีด่างสีเหลืองนะครับเห็นไหมฮะสะดือสีออกชมพูชมพูนะครับก้านใบเป็นสีน้ำตาลลายขาวออกเหมือนลายประมาณสีก้านบัวนะครับที่ผมถ่ายอยู่นี่ฝนกำลังตกอยู่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูต้นเล็กๆบ้างนะครับต้นนี้สูงประมาณสัก60เซนได้นะครับต้นนี้เป็นต้นคู่นะครับผมปลูกไว้นะครับเห็นไหมครับมาดูใบก่อนนะครับลายสวยมากๆนะครับเขียวนะครับเดี๋ยวดูหลังใบกันนะครับหลังใบก็จะเห็นความด่างของลายอยู่นะครับเห็นไหมฮะก้านจะเป็นสีเหมือนประมาณก้านบัวสีก้านบัวนะครับดูครับแต่ละใบสวยงามมากๆเลยครับนี่ฮะนี่นะครับกลับมาดูต้นเดิมต้นแม่นะครับเห็นไหมครับสีก้านสวยเลยนะฮะนะครับดูครับสวยมากนะครับใบนี้ใหญ่ประมาณสัก 6-7 เท่าของฝ่ามือผมเลยนะครับต้นสูงนะครับเมตรกว่าๆแล้วก็ใบใหญ่นะครับปลูกประดับบ้านสวยงามมากๆครับผมดูครับลายสวยจริงๆเลยครับเห็นแล้วก็ต้องหลงไหลนะฮะเขามีลวดลายออกมาแต่เด็กเลยนะครับนี่ผมมาถ่ายเพื่อนๆดูกลางสายฝนเลยนะครับจะได้รู้ว่าเลี้ยงกลางฝนได้นะฮะอยู่กับแดดร้อยฝนร้อยไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสบายสบายครับแข็งแรงครับดูนะครับนี่ดูลายต้นครับนะฮะลำต้นใหญ่นะฮะประมาณนิ้วโป้งผมแล้วนะฮะกระถางนี้ผมเลี้ยงไว้สองต้นนะครับดูรากนะครับเดินดีขนาดไหนนะครับข้ามกระถางออกมาเลยนะฮะเห็นไหมฮะแข็งแรงจริงๆครับนี่นะฮะน้ำก็ใสดีนะครับถ้ามีโอกาสผมว่าเพื่อนๆลองเก็บไปหามาดูนะครับเลมอนลามเก็กโกเป็นโคโลคาเซียที่ราคาก็สะสมได้นะครับไม่ได้สูงมากจนเอื้อมไม่ถึงนะครับนะฮะแตกกอไวออกไหลไวนะครับเลี้ยงในน้ำกลางแดดกลางฝนได้นะครับไม่ต้องมีโรงเรือนนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายนะครับสำหรับคนเลี้ยงต้นไม้นะครับน้ำก็ไม่ต้องรดทุกวันแห้งก็เติมไปนิดนึงนะฮะฝนตกก็ได้ไม่ต้องรดเลยนะครับแล้วเขาอยู่ในอ่างบัวแบบนี้เนี่ยไหลก็ออกดีนะครับง่ายจริงๆครับผมดูครับสวยงามทุกใบเลยนะฮะ
าชอบความเป็นด่างๆเนี่ยไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับดูใบนี้ครับด่างแบบละเอียดเป็นลายแบบสวยเลยนะครับนี่ก็ใหญ่มากนะครับใบนี้ประมาณ 5-6 เท่าของฝ่ามือผมเหมือนกันนะครับดูครับสวยงามจริงๆครับเป็นโคโลคาเซียที่ไม่ควรพลาดมากๆเลยนะครับในการสะสมนะครับนี่ฮะแดดร้อยฝนร้อยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับแข็งแรงดีครับเห็นไหมฮะลูกก้านนะครับลวดลายสวยงามนะครับนะครับผมหลังใบนะครับเห็นไหมครับหลังใบยังสวยเลยนะครับถ้ามีโอกาสอย่าลืมเก็บสะสมโคโลคาเซียเลมอนลามเกโก้นะครับเพื่อนๆรับรองครับปลูกประดับบ้านสวยจริงๆครับไม่มีอะไรต้องผิดหวังเลยครับออกลูกออกหลานขยายกันได้เรื่อยๆเลยครับเนี่ยนะฮะผมเลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยนะครับน้ำก็ใสปิ้งเลยนะครับเพราะว่าผมโรยทรายไว้ด้านบนนะครับรากเนี่ยเต็มอ่างเลยนะฮะอย่างเงี้ยวัสดุปลูกที่ผมใช้ก็มีพวกโปร่งๆทั้งหมดนะฮะมะพร้าวสับบ้างดินใบไม้บ้างนะฮะดินภูเขาไฟหินภูเขาไฟบ้างนะครับอะไรที่โปร่งๆทำให้เขาดูโปร่งๆนะฮะผสมกันแต่ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักหน่อยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราใส่น้ำเติมเข้าไปเนี่ยวัสดุปลูกเขาจะลอยนะครับก็อยากถึงจะเอาอะไรที่เบาๆมาใส่มากนะครับเอาพอดีพอดีนะครับแล้วก็อาจจะหาไม้ช่วยเขาไว้สักนิดนึงนะครับคำไว้หน่อยนึงเพราะว่าอยู่ในน้ำเนี่ยน้ำเขาก็จะนุ่มนะฮะบางทีเขาอาจจะโยกนิดหน่อยเวลาลมพัดแรงๆนะฮะก็อาจจะใช้ไม้ช่วยพยุงก้านไว้นิดนึงนะฮะก้านใบจะได้แบบไม่โคลนเคลนนะฮะรากก็จะได้แบบอยู่แน่นติดกับพื้นได้นะครับนี่ฮะสวยงามมากๆครับดูสะดือขนาดนะครับน้ำขังเต็มเลยนะฮะเลมอนลามเก็กโกนะครับโคโลคาเซียที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับในการสะสมนะครับสำหรับวันนี้บ้านสวนลุงติ่งขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโคโลคาเซียเลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยเลมอนลามเก็กโกที่อยู่กลางสายฝนนะครับนี่ฮะน้ำฝนตกมาไหลสวยงามเลยนะครับดูครับเพื่อนๆน้ำกิ้งบนใบบอนเลยนะครับสวยงามจริงๆครับลวดลายสวยเห็นแล้วก็แบบประทับใจทุกครั้งนะครับไม่มีเบื่อเลยนะครับดูเขาได้ทุกวันเลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปเลมอนลามเก็กโกโคโลคาเซียครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ